อันยองสวัสดีครับทุกคนหลังจากที่โอติงได้เคยทำคลิปน้ำจิ้มรายการ Reality Survival Island 2 รวมถึงได้เคยแนะนำเด็กฝึกสาวทั้ง 24 คนในคลิปก่อนหน้านี้จนมาถึงวันนี้เราก็ได้ไลน์อัพ 7 คนสุดท้ายที่ได้เดบิวต์กันแล้วนะครับโดยในคลิปนี้โอติงจะเล่าย้อนไปถึงเส้นทางการแข่งขันในรายการ Island 2 NA รายละเอียดต่างๆจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยแต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปในคลิปก่อน Island ซีซั่น 2 ถือเป็นรายการภาคต่อของ Island ซึ่งผู้ชนะก็ได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวง ENHYPEN โดยในซีซั่น 2 จะใช้ชื่อว่า Island 2 NA เป็นรายการที่ Mnet ได้ประกาศในวันแรกของงานมาม่าประจำปี 2023 โดยบอกว่ารายการนี้จะได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ Teddy ที่เป็นผู้ก่อตั้งค่าย The Black Label ซึ่งได้เคยผ่านผลงานผลิตเพลงให้กับ Big Bang 2NE1 Blackpink รวมถึงศิลปินท่านอื่นอีกหลายคน โดยต่อมาก็มีการประกาศว่าผู้แข่งขันที่ชนะในรายการนี้พวกเธอจะได้เดบิวต์ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปภายใต้การดูแลของ Wake One ด้วยสัญญาระยะยาว 7 ปี ก่อนที่ต่อมา Mnet จะได้ปักหมุดออกอากาศตอนแรกในวันที่ 18 เมษายน 2024 และได้เปิดตัวบรรดาโปรดิวเซอร์และไดเรคเตอร์ของรายการซึ่งประกอบไปด้วยแทยัง Big Bangเป็นเมนโปรดิวเซอร์24 เป็นมิวสิกโปรดิวเซอร์ VVN วิเวียนชาอีกหนึ่งมิวสิกโปรดิวเซอร์โมนิก้าและลีจองรับหน้าที่เป็น Performance Director รวมถึงยังจะได้นักแสดงทรงคันที่ได้เข้ากรมรับใช้ชาติไปแล้วมารับหน้าที่เป็น Storyteller หรือ MC ประจำรายการด้วย Find Your Eye รายการได้ปล่อยคลิปทีเซอร์และคลิปแนะนำตัวของสมาชิกรายการทั้งหมด 24 คน โดยที่ต่อมา Mnet ยังได้ปล่อยคลิปเพลงเปิดตัวของรายการ Final Love Song ซึ่งเพลงนี้ได้เรียบเรียงจากเพลงดังอย่าง Final Countdown ไม่เพียงแค่นั้นยังได้ Rosé Blackpink มาร่วมร้องฟีเจอริงในเพลงนี้ด้วยอีกทั้งรายการยังได้มีการปล่อยคลิปเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเด็กฝึก 4 ทีมผ่าน 4 เพลงเป็นการเรียกน้ำย่อยให้คนดูได้เริ่มปักเมนโดยจะแบ่งเป็น 4 สไตล์เพลงทีมแรก Heal Dance ในเพลง How Do You Sleep ของ Sam Smith ซึ่งสมาชิกประกอบไปด้วยโอยูนาจองเซบีไมยุยโกะหลิงหลิงและคิมอึนแชI gotta leave and start the healing Baby How do you sleep when you lie to me All I fear and all ทีม Waacking เพลง To Do To Do ของ Blackpink สมาชิกทีมประกอบไปด้วยคิมซูจองนำยูจูโคโกะยุยและนานะทีม Girl Rich Choreo เพลง Law ของยุนมีแรและบีบีสมาชิกทีมประกอบไปด้วยเชโซอุลยุนจียุนซนจูวอนฟุโกะคิมฮิยุริคังจีวอนและยูซารังทีม Hip Hop เพลงPep Rally ของ Missy Elliott สมาชิกทีมประกอบไปด้วยคิมแชอึนคิมมินโซลออมจีวอนเชจองอึนพักเยอึนและบังจีมินบทสรุปจากตอนที่ 1 นอกจากจะเปิดรายการโดยสถานที่ถ่ายทำและเวทีสุดสวยแล้วยังมีการเปิดตัวคาแรคเตอร์ AI หรือมาสคอตประจำรายการอย่างเจ้าจิ้งจอกนาซูรีที่จะมาช่วยเชื่อมโยงระหว่างผู้แข่งขันหรือเรียกสั้นๆว่า I และมีการกำหนดชื่อแฟนๆทั่วโลกในชื่อว่า iMate ในตอนที่ 1 ก็มีการแนะนำสมาชิกคร่าวๆรวมถึง Self Evaluation การตัดสินโดยการโหวตกันเองของสมาชิกในรายการทั้ง 24 คนนอกจากนี้ทั้ง 24 คนจะได้ทำการทดสอบ Entrance Test มีการแข่งขันแบ่งยูนิตแสดงเพลงโดยโปรดิวเซอร์ทั้ง 5 คนและจะต้องได้รับ iTickets อย่างน้อย 3 ใบจากคณะกรรมการเพื่อเป็น Island In เข้าร่วม Island ดินแดนแห่งสีสัน
ที่มีห้องซ้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในขณะที่คนที่ได้รับ iTickets 2 ใบหรือน้อยกว่านั้นจะได้ Island Out ถูกส่งไปที่ Ground โดยจะมีเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นที่ได้โควต้า Island In ขึ้นไปยัง Island ส่วนคนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งจะต้องลงไปอยู่ที่ Ground ห้องฝึกซ้อมภายนอกอาคารหลักที่มีสีสันมืดมนการทดสอบได้แบ่งออกเป็น 6 ยูนิตประกอบไปด้วยยูนิตเพลง Unforgiven ของวง Le Sserafim สมาชิก 4 คนประกอบไปด้วยซนจูวอน คิมมินโซล ยูซารัง และออมจีวอน ผลงานของยูนิตนี้ซนจูวอนและคิมมินโซลทำผลงานได้ดีสามารถคว้าไอทิเกตได้เพียงพอไปไอแลนด์ส่วนทางด้านของยูซารังทำได้ดีมากๆได้รับไอทิเกตเต็มจำนวน 5 ใบยูนิตต่อมาคือ Afterlight ของวง IVE ซึ่งจะมีสมาชิก 5 คนทำการแสดงประกอบไปด้วยคิมกยุริ ฟุโกะ คิมแชอึน คังจีวอนและพักเยอึนผลงานของยูนิตนี้โดยรวมแล้วมีเพียงแค่คิมกิยูริและฟุโกะที่ทำได้ดีมากๆแบกทีมจนคว้าไอทิเกตเต็มจำนวนที่ 5 ใบเท่ากันได้ลุ้นไปไอแลนด์ยูนิตเพลง Sweet Venom ของวง ENHYPEN มีสมาชิก 4 คนคือคิมซูจอง จองเซบี หลิงหลิงและโอยูนาผลงานของยูนิตนี้คิมซูจองและจองเซบีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นได้รับไอทิเกตที่มากพอสำหรับลุ้นไปไอแลนด์ยูนิตต่อมาเค้กของวงอิตจีสมาชิก 4 คนคือยุยโกะ คิมอึนแชชเวโซอุลและนานะผลงานของยูนิตนี้ทำได้พอใช้สำหรับสมาชิก 3 คนยุยโกะ คิมอึนแชและชเวโซอุลได้รับไอทิเกต 3 ใบเท่ากันได้ลุ้นไปไอแลนด์ยูนิต Baggy Jeans เพลงของวง NCTU สมาชิก 3 คนประกอบไปด้วยยุย โคโกะและนำยูจูผลงานของยูนิตนี้ยุยและโคโกะได้รับไอทิเกตสำหรับไปไอแลนด์และยูนิตสุดท้ายคือยูนิตเพลงดราม่าของเอสปาสมาชิก 4 คนคือบังจีมิน ไม ยุนจียุนและชเวจองอึนI'm the drummer. I bring all the drama. I bring drama to my girls. ผลงานของยูนิตนี้ถือว่าเพอร์เฟกต์มากๆสมาชิกทุกคนได้รับไอทิเกตมากกว่า 4 ผลของการทดสอบรอบนี้ผู้ที่ได้รับไอทิเกตมากกว่า 3 ใบมีเกินกว่า 12 คนเนื่องจากจะมีผู้แข่งขันทั้งหมด 16 คนที่ได้ไปไอร์แลนด์เกินโควต้าจึงต้องมีการลงคะแนนสำหรับผู้แข่งขันที่ต้องการให้พวกเธออยู่ต่อในไอร์แลนด์โดยผู้แข่งขันจะได้รับคะแนนบวกเท่ากับจำนวนไอทิเกตที่แต่ละคนได้ซึ่งมีเพียงแค่ชเวจองอึนที่ได้รับการยกเว้นจากการลงคะแนนลงไปสู่กราวด์เพราะคณะกรรมการจัดอันดับให้เธอเป็นอันดับที่ 1 ที่ทำผลงานได้ดีสุดจากผลโหวตรอบนี้ได้ส่งให้มินโซล อึนแชโซอุลและยุยโกะถูกส่งลงไปอยู่ที่กราวด์ผู้แข่งขันที่เหลืออีก 12 คนในไอร์แลนด์ก็ได้รับการจัดอันดับส่วนผู้สมัครในกราวเดอร์จะไม่ได้รับการจัดอันดับบทสรุปตอนที่ 2 First Test Signal Song Signal Song ของรายการก็คือ Final Love Song การทดสอบนี้จะจัดขึ้นหลังจากที่จบรอบแรก 7 วันมีการแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ Islander และ Grounder โดย Leader จะเป็นผู้ตัดสินใจในการแบ่งพาร์ทโดยตรงและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคะแนนรวมของแต่ละบุคคลของ Islander 12 คนจะถูกคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยของทีมและผลคะแนนที่ได้จะนำมากำหนดตัวเลขจำนวนคนที่จะตกจากไอร์แลนด์ผู้ที่เข้าใจก็คือเฉพาะในกรณีที่ทุกคนได้รับคะแนนสูงเท่านั้นจึงจะทำให้สามารถมีคนจำนวนมากยังอยู่ในไอร์แลนด์ได้และคนในทีมจะเลือกผู้รอดชีวิตด้วยตัวเองกราวเดอร์ไม่มีโอกาสในการแสดงจนกว่าจะได้เลขจำนวนผู้แข่งขันไอแลนเดอร์ที่ร่วงลงมายังกล่าว
จากผลงานการแสดงของ Islander คะแนนทีม Average Score อยู่ที่ 84 คะแนนทำให้ต้องมีคนตกไปยังกราว 3 คนชเวจองอึนได้รับเลือกให้เป็นที่ 1 ด้วยคะแนนสูงถึง 96 คะแนน Islander ทุกคนโหวตกันเองให้คน 3 คนที่พวกเธอต้องการให้อยู่ต่อสามารถลงคะแนนเป็นรายบุคคลได้แต่ไม่สามารถลงคะแนนซ้ำกันได้และก็เป็นทางด้านของคิมกับยูริยุนจียุนและฟุโกะที่ต้องตกไปยังกราวจากเหตุการณ์นี้เองทำให้เกิดซีนที่ยุนจียุนแสดงออกอย่างไม่พอใจและเกิดการตัดต่อแบบ Mnet Style ระหว่างคู่ของยุนจียุนกับชเวจองอึนในส่วนของทีมกราวเดอร์เซนเตอร์ลีดเดอร์ก็คือนำยูจูและผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ไอร์แลนด์3คนประกอบไปด้วยนำยูจูชเวโซอุลและคิมมินโซลส่วนคนที่เหลืออีก9คนอยู่กับกราวเหมือนเดิมบทสรุปในตอนที่3และ4 Second Test 4 Saw Game ทั้ง Islanders และ Grounder จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ยูนิตผู้แข่งขันแต่ละคนจะถูกให้คะแนนเป็นรายบุคคลแข่งกันเองในแบบ Match Team 6 ต่อ 6 และคะแนนรวมของสมาชิกทั้ง 6 คนจะเป็นตัวกำหนดคะแนนของทั้งยูนิตในไอร์แลนด์หากยูนิต1สามารถเอาชนะอีก1ยูนิตได้โดยมีคะแนนทีมที่สูงกว่าทีมที่แพ้ทั้งหมดจะต้องหล่นไปอยู่ที่กราวในขณะที่ฝั่งกราวยูนิตทีมที่ชนะจะขึ้นไปที่ไอร์แลนด์ทั้งหมดส่วนยูนิตทีมที่แพ้สมาชิก2คนที่มีคะแนนต่ำที่สุดจะต้องตกรอบและออกจากรายการทันที Islander 2 ยูนิตประกอบไปด้วยยูนิตเพลง Whistle ของ Blackpink นำทีมโดยคิมซูจองที่ต้องเจอกับยูนิตทีม Panorama ของ IJUWON นำทีมโดยเชจองอึน Hey boy Make it whistle like a missile boy Pada We pada Shit take up panorama 기억해 약속 Don't let me down Grounder 2 ยูนิตทีมเพลง Bad Boy ของ Riverwet นำทีมโดยฟุโกะและยูนิต Like UA ของวง Twice นำทีมโดยยุนจียุน Fuda boy 수많은 사람 속 눈에 띄어올린 듯 날 따라와 모두 run away 너도 꼭 모두 날 가지고 매일 가만 안 두죠 내가 너무 예쁠 줄 어떻게 내가 움직일 수 없게 나를 ผลการทดสอบรอบนี้ผู้ชนะจาก Grounder ก็คือยูนิตเพลง Bad Boy ของ Red Velvet สมาชิกทั้ง 6 คนได้ขึ้นไปสู่ไอร์แลนด์ส่วนทีมที่แพ้จาก Islander และต้องลงไปที่ Ground ก็คือยูนิตเพลง Whistle ของ Blackpink แคนดิเดตคนที่ต้องตกรอบจากยูนิตเพลง Like UA ของ Twice มี 3 คนก็จะมีการตกรอบ 2 คนแรกก็คือคิมอึนแชกับยุยโกะThird Test Unit Battle ไอร์แลนด์และกราวจะแข่งขันกันโดยแต่ละยูนิตทั้งหมด3ยูนิตประกอบไปด้วย Vocal Unit Dance Unit และ Creative Unit จะทำการแข่งขันกันทั้งหมด3รอบทุกครั้งที่ Grounder ชนะจำนวนผู้แข่งขันที่ได้ขึ้นสู่ไอร์แลนด์จะเพิ่มขึ้น3คนรอบแรก Vocal Unit ไฮไลท์ของรอบนี้ก็คือการต่อสู้นำทีมเป็นลีดเดอร์อีกครั้งระหว่างฟุโกะและยุนจียุนรวมถึงการได้เจอกับเชจองอึนอีกด้วยโดยทีม Islander ได้ร้องเพลง Fine ของแทยอนซึ่งสมาชิก2คนคือเชจองอึนและฟุโกะ나는 아니야 쉽지 않을 것 같아 It's not fine ทางด้านของ Grounder ร้องเพลง Eyes No Slip ของแทยังสมาชิก2คนคือคิมมินโซลและยุนจียุน너의 눈 코입 날 만지던 네 손 아프지만 이제 널 추억이라 부를게ผลในรอบนี้ Grounder สามารถชนะโดยคะแนนห่างเพียงแค่1คะแนนเท่านั้น92ต่อ91ในรอบ 2 Dance Unit Islander จะแสดงเพลง My Back ของ Idol และ Eve Saiki and Boobies Wife ของวง Le Sserafim สมาชิกทีมประกอบไปด้วยซนจูวอนโคโกะและออมจีวอนทางด้านของ Grounder แสดงเพลง My Drop ของ BTS และ Sugar Code ของ Nutty Kiss of Life สมาชิกทีมประกอบไปด้วยยูซารังโอยูนาและยุยผ
ผลก็คือทีมจาก Crowder ชนะอีก1ครั้งด้วยคะแนน89ต่อ83คะแนนรอบที่3 Creative Unit ทั้ง2ทีมต้องออกแบบท่าเต้นด้วยตัวเองและแสดงเพลงเดียวกันคือ Rain on Me ของ Lady Gaga และ Ariana Grande การแข่งขันรอบนี้นำมาโดยไมค์เป็นลีดเดอร์ของทีม Islander และคิมซูจองเป็นลีดเดอร์ของ Crowderผลการแข่งขันรอบนี้คือทีม Islander เฉือนชนะด้วยคะแนนเพียง1คะแนน84ต่อ83คะแนนซึ่งทำให้ Islander ไม่แพ้3รอบติดสรุปผลจากรอบนี้มีคนตกรอบเพิ่ม2คนจาก Islander Unit Rain on Me นั่นก็คือคังจีวอนและนานะIslander Part 1 Comprehensive Ranking มีการจัดอันดับที่รวมโดยพิจารณาจากผลการทดสอบที่ผ่านมาโดยสามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการสำหรับ Position Battle 1 ต่อ 1 โดยเริ่มจากอันดับที่ 1 ในรอบ Fourth Test One on One Position Battle เพลงภารกิจคือ IWALY หรือ I Will Always Love You ซึ่งโปรดิวซ์โดย VVN การทดสอบนี้ไม่ใช่การแข่งขันแบบทีมแต่เป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัว Islander ทั้ง12คนจะจับคู่1 ต่อ 1 ระหว่าง 2 คนที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันหากใครชนะคนนั้นจะรับการยืนยันให้เข้าสู่รอบแข่งขัน Part 2 ทันทีแต่หากคุณแพ้จะต้องไปรอผลโหวตของ iMate ร่วมกับ Crowder เพื่อลุ้นกลับมาแข่งขันต่อในรายการอีกครั้งก่อนการแข่งขันมีกติกาพิเศษให้กับฟูโกะที่ได้รับเลือกจาก Lyricist Mission การแต่งเนื้อร้อง1 ท่อนให้กับเพลงภารกิจ I Will Always Love You ซึ่งนอกจากเธอจะมีชื่อเครดิตในเพลงนี้แล้วยังได้รับสิทธิพิเศษในการเลือกตำแหน่งโดยไม่ต้องคำนึงถึงอันดับในเพลงที่ต้องการได้อีกด้วยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น2ทีมจาก Islander ทีม A ชเวจองอึนเป็นหัวหน้าทีมและทีม B นำยูจูเป็นหัวหน้าทีมแบ่งตามตำแหน่งดังนี้ตำแหน่งเซนเตอร์ฟูโกะปะทะยุยตำแหน่งเมนโวคอลคิมซูจองปะทะยุนจียุนตำแหน่งเมนแดนเซอร์จองเซบีปะทะโคโกะและพาร์ท 4 บังจีมินปะทะยูซารังพาร์ท 5 ชเวจองอึนปะทะหลิงหลิงส่วนพาร์ท 6 ไมปะทะนำยูจูผลการแข่งขัน One on One Position Battle Results 6 คนที่ได้ไปต่อพาร์ท 2 ทันทีก็คือฟูโกะยุนจียุนจองเซบีริวซารังเชจองอึนและไมในส่วนของ Crowder ที่นำทีมโดยซนจูวอนได้แสดงเพลง I Will Always Love You เพื่อโชว์ศักยภาพให้กับ iMate ได้เห็นสำหรับผู้ชนะทั้ง 6 คนในรอบนี้พวกเธอยังได้ไปขึ้นสเตจแสดงเพลงนี้ผ่านรายการ M Countdown อีกด้วยเอพิโซดที่ 7 Announcement Ceremony for the Final 12 Survivors First Save การบวชเพื่อการอยู่รอบในรายการจาก 14 คนที่เหลือพวกเธอจะต้องได้รับคะแนนโหวตสูงสุด Top 6 จาก iMate เพื่อไปต่อในการแข่งขัน Part 2 สรุปผู้ที่เข้ารอบต่อไปก็คืออันดับ 1 บังจีมินโดยคะแนนสูงถึง 2,15,422 คะแนนตามด้วยอันดับ 2 โคโกะอันดับ 3 นำยูจูอันดับ 4 คิมซูจองอันดับ 5 ซนจูวอนและอันดับ 6 คิมกิยูริส่วนคนที่เหลือ 8 คนต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเข้าสู่พาร์ทที่ 2 Island Final Countdown เหลือผู้แข่งขัน 12 คนซึ่งจะมีการประกาศว่าจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่จะได้เดบิวต์คือ 6 คนหรือครึ่งหนึ่งจาก 12 พาร์ท 2 นี้เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้นการจัดอันดับเป็นแบบส่วนบุคคลซึ่งจะถูกเปิดเผยทันทีหลังจากการทดสอบแต่ละครั้งและยิ่งการจัดอันดับสูงการรักษาเอาไว้ก็จะยิ่งยากขึ้นผู้เข้ารอบสุดท้ายจะถูกตัดสินจากการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งหากว่าไม่ถูกรับเลือกจากโปรดิวเซอร์และ iMate จะต้องถูกคัดออกในทันทีโดยมีการเปลี่ยน Storyteller หรือ MC คนใหม่ในพาร์ท 2 เป็นฮันบินจาก Zero Base One หรือ J Bawon ในพาร์ท 2 First Test Black Mage Test
เวทีทดสอบรอบนี้จะไม่จัดขึ้นที่ไอร์แลนด์อีกต่อไปแต่จัดขึ้นที่เวทีสาธารณะของ iMate สำหรับการทดสอบแต่ละครั้งอันดับ Islander จะได้ถูกปรับใหม่โดยการเพิ่มคะแนนโปรดิวเซอร์ 50% และคะแนนจากการประเมินในสเตจจริงของ iMate อีก 50%จะมีการแบ่งออกเป็น 3 ยูนิตละ 4 คน และเพลงทดสอบทั้งหมดจะถูกเรียบเรียงใหม่โดยคอนเซปต์ที่แตกต่างผ่านมือของโปรดิวเซอร์ในค่าย The Black Label คอนเซปต์ Romantic and Fantasy แสดงเพลง Love and Rose ของ IG1 เซนเตอร์และลีดเดอร์นำมาโดยบังจีมินเพลง Love and Rose เวอร์ชันนี้เรียบเรียงโดยซงยุนซองและจูเนียร์เชฟพร้อมด้วยการออกแบบท่าเต้นจากยอจินคอนเซปต์ Hip and Cool แสดงเพลง I Am the Best ของ 2NE1 เซนเตอร์และลีดเดอร์คือยุนจียุนโดยจะได้ IDO ผู้เรียบเรียงเพลงและออกแบบท่าเต้นโดย Mood Dog Oh my god คอนเซปต์ Girlish and Punk แสดงเพลง Love Sick Girls ของ Blackpink เซนเตอร์และลีดเดอร์คือจองเซบีโดยเวอร์ชันนี้โดมินซ็อกเป็นผู้เรียบเรียงพร้อมได้รับการออกแบบท่าเต้นโดย Baby Juผลการแข่งขัน 6 อันดับแรกประกอบด้วยอันดับ 1 บังจีมินอันดับ 2 โคโค่ตามด้วยจองเซบียุนจียุนฟูโกะและคิมกยูริในส่วนของ Second Test Main Position Test สเตจจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ยูนิต 4 Position การจัดอันดับ Islander ได้รับการตัดสินคะแนนจากโปรดิวเซอร์ 50% และคะแนนการประเมินภาคสนามของ iMate อีก 50% เช่นเดิมโดยคราวนี้คิมแจฮวานปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะที่ปรึกษาและโปรดิวเซอร์หลังเคยปรากฏตัวมาแล้วในพาร์ทที่ 1 โดย 4 Position จะประกอบไปด้วย 1. ตำแหน่ง Main Vocal ไม่เพียงประเมินความสามารถในการแสดงออกของเพลงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการแสดงถึงสีสันทางดนตรีของกลุ่มอีกด้วยตำแหน่งที่ 2 Main Rap Performance จะต้องนำเสนอเวทีที่เน้นเสน่ห์ของไอดอลด้วยความสามารถในการแสดงท่อนแรปตำแหน่งที่ 3 Main Dance จะประเมินคุณภาพการแสดงบนเวทีและการแสดงในฐานะนักเต้นหลักและตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง All Rounder ประเมินทั้งเสียงร้องและ Performance ซึ่งสามารถเลือกพาร์ทที่ต้องการตามอันดับสูงสุดในกลุ่มซึ่ง Islander ที่มีอันดับสูงสุดจะได้เป็น Leader ด้วย Main Position Test ได้เริ่มต้นขึ้นโดย All Rounder ประกอบไปด้วยคิมกยูริยูซารันและฟูโกะได้แสดงเพลง Four Walls ของ FX Main Rap Performance ประกอบไปด้วยนำยูจูกับโคโกะแสดงเพลง Spicy ของ CL Excuse me Excuse you chemistry You got the sauce and the spicy You looking at the most fly Main Dancer ประกอบไปด้วยปังจีมินจองเซบีคิมซูจองไมและซนจูวอนแสดงเพลง Money ของลิซ่าCheck the money making bank account number Give me the drugs and money Dropping all my money และเมนโวคอลมีสมาชิก 2 คนคือยุนจียุนและชเวจองอึนแสดงเพลง If I Were a Boy ของ Beyoncéรอบนี้ 6 อันดับแรกทั้งโคโกะและบังจีมินทำคะแนนได้สูงมากๆซึ่งโดยรวมแล้วอันดับ 1 ได้เปลี่ยนมาเป็นโคโกะตามด้วยบังจีมินยุนจียุนฟูโกะคิมกยูริและยูซารังและก็มาถึงในตอนที่ 10 เซมิไฟแนลไลฟ์รอบถ่ายทอดสด Third Test Self Made Test การแข่งขันรอบนี้จะมีคนตกรอบ 2 คนตัดสินโดยการโหวตจาก iMate Second Save โหวต 3 คนโห
บวกกับตัวเลือกโปรดิวเซอร์อีก 7 คน Islanders ทั้งหมด 10 คนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศสเตจการแสดงรอบนี้แบ่งออกเป็น 2 ยูนิตการจัดอันดับ Islander จะตัดสินจากโปรดิวเซอร์ 50% และการประเมินของ iMate อีก 50% เช่นเดิมเซนเตอร์ของแต่ละทีมสามารถเลือกเพลงและชุดคอนเซปต์ของสมาชิกตามความต้องการได้โดยตรงซึ่งเซนเตอร์ทั้ง2ทีมก็คืออันดับ 1 โคโกะและอันดับ 2 บังจีมินทำกลางตัวเลือกเพลงมากมายแต่ทั้ง2ทีมอยากได้เพลงลาทาท่าซึ่งสุดท้ายแล้วทีมของโคโกะก็ได้แสดงเพลงนี้จาก10 อันดับที่เหนือกว่าในเพลงลาทาท่าของวงยอจาไอดอลประกอบไปด้วยโคโกะเชจองอึนยุนจียุนนำยูจูคิมซูจองและซนจูวอน Every day every night la ta ta ถามด้านของทีมบังจีมินได้แสดงเพลง Into the New World ของ Girl Generation สมาชิกทีมนำมาโดยบังจีมินและสมาชิกทีมฟุโกะคิมกยูริยูซารังจองแซบีและไมผลการแข่งขันรอบนี้อันดับหนึ่งได้กลับเป็นของบังจีมินอีกครั้งโดยคะแนนโหวตกว่า 3,234,171 คะแนนตามโดยอันดับ2เชยจองอึน 2,647,246 คะแนนอันดับ3ยุนจียุน 2,635,024 คะแนนและ 7 อันดับที่เหลือก็เข้ารอบต่อไปโดยได้รับการคัดเลือกจากโปรดิวเซอร์ซึ่งก็เป็นทางด้านของคิมซูจองและซนจูวอนต้องตกรอบนี้ไปเอพิโซดที่ 11 Final Live อีกหนึ่งรอบโดยจะได้จอห์นโซมีมาเป็น Storyteller ร่วมกับฮันบินซึ่งได้มีการเปิดตัวการแข่งขันด้วย Special Stage Final Love Song จากผู้แข่งขันทั้ง 24 คน สำหรับวิธีการคัดเลือกสมาชิกวงครั้งสุดท้ายจะเป็น 6 คนที่จะได้เดบิวต์ 5 อันดับแรกมาจากการโหวตของ iMate บวกอีก 1 คนมาจากการเลือกโดยโปรดิวเซอร์พร้อมกับได้คอนเฟิร์มชื่อใหม่ของวงในชื่อ Igina Final Taste Produced by Teddy Taste โปรดิวเซอร์หลักของ The Black Label Teddy ได้แต่งเพลงใหม่ 2 เพลงคือ Drip และ Fake It โดย 2 ทีมจาก 2 เพลงจะแบ่งออกเป็นทีมละ 5 คนทีม Fake It ประกอบไปด้วยเซนเตอร์จองเซบีเมนโวคอลเชยจองอึนเมนแรปเปอร์ยูซารังพาร์ท 4 ฟูโกะและพาร์ท 5 ไมส่วนเพลง Drip นำมาโดยเซนเตอร์บังจีมินเมนโวคอลยุนจียุนเมนแรปเปอร์โคโกะพาร์ท 4 นำยูจูและพาร์ท 5 คิมกยูริ ระหว่างรอผลโหวตคันรายการด้วย Final 10 Person Special Stage แสดงเพลง I Will Always Love You Say goodbye but I'll always love you ก็จะได้ประกาศผู้ที่ได้เดบิวต์เป็นคนแรกอันดับที่ 4 โคโกะด้วยคะแนน 321,124 คะแนนอันดับ 3 ยุนจียุน 471,699 คะแนนอันดับ 2 บังจีมิน 591,495 คะแนนส่วนอันดับ 1 ตกเป็นของเชยจองอึนด้วยคะแนนโหวต 823,393 คะแนน정말 아직 많이 사랑해주세요. 감사합니다. แคนดิเดตอันดับ 5 กับ 6 คือยูซารังและจองเซบีจะต้องมี 1 คนไปลุ้นกันต่อก่อนจะเป็นทางด้านของยูซารังที่ได้อันดับที่ 5 ด้วยคะแนน 319,693 คะแนนในขณะที่ตัวไว้สุดท้ายของคนที่จะได้เดบิวต์อยู่ในมือโปรดิวเซอร์3แคนดิเดตประกอบไปด้วยไมจองเซบีและฟูโกะก่อนที่สุดท้ายจะเป็นไมที่ได้รับเลือกให้เป็นเมมเบอร์คนที่ 6 ของอิชินาเด
โดยให้เหตุผลว่าเพราะเธอเป็นสมาชิกที่มีพรสวรรค์มีภาพลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ถือเป็นคอได้เปรียบที่พร้อมรับบทที่ไม่เด่นมากในวงแต่ทุกครั้งที่มีซีนก็สามารถดึงดูดความสนใจได้เสมอเป็นคนที่พยายามสู้อย่างสุดใจและมีพัฒนาการสูงนั่นทำให้4เมมเบอร์อย่างจองแซบีฟูโกะนำยูจูและคิมกิยูริต้องตกรอบไม่ได้เดบิวต์ก่อนที่พวกเธอจะได้กล่าวอำลารายการแทยังก็ได้ประกาศถึงการเพิ่มสมาชิกอีก1คนเป็นคนที่ 7 ของอิจินาซึ่งก็คือ1ใน2คนระหว่างฟูโกะและจองแซบีซึ่งก็เป็นทางด้านของจองแซบีที่ถูกรับเลือกตำแหน่งสุดท้ายในวงและจะเป็นมักเน่ของวงโดยให้เหตุผลว่าแม้จะมีสมาชิกที่แข็งแกร่งถึง6คนแล้วแต่โปรดิวเซอร์ก็ยังต้องการสมาชิกวงที่จะมาเติมเต็มเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของอิจินาและ3คนที่ตกรอบสุดท้ายอย่างน่าเสียดายก็คือฟุโกะนำยูจูและคิมกิยูริแต่ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าเวกวันจะทำการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปอีก1วงซึ่งจะเป็นสมาชิกของไอแลนด์2นี้โดยสมาชิกวงจะมาจากคนที่ตกรอบไปแล้วนั่นเองรอติดตามกันต่อไปเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของบทสรุปของรายการ Island 2 ซึ่งนี่ก็เป็นพาร์ทแรกที่เราจะเกริ่นถึงวงอิจินาสำหรับในพาร์ทต่อไปเราจะมาแนะนำสมาชิกวงทั้ง7คนให้รู้จักกันรอติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดโอติก็ขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราโอติต่อไปด้วยนะครับอันยอง